แล้วครับทริปลงเรือครับทริปลงเรือผ่านครับผ่านมีพันท้ายนะครับมีพันท้ายระดับครูประการนะครับอุ้ยกินแล้วกินหนูกันเลยครับเตรียมตัวกันหรือยังเรียบร้อยอีกทีรถออกมาแล้วนะนิดเดียวพี่อาเกือบใส่ผมไปดูน้อยนี่เลยคือนี่กันดูอะไรนี่กินมันเลยนั่นเป็นมหันน้ำพางไปแล้วดูน้อย
ทีเดียวเทิงอยู่แม่มุมนี่นะไม่ตายครับนะเรียบร้อยช็อตแรกครับช็อตแรกโอ้ยกระสืบน้อยครับคอยรัดอย่าให้ปนไม่เหอะเอาคุยอันนี้ยิบปนไปได้ไหมตัวนี้ของคุณบอยมุมนี้น่าจะมีตัวอุ้ยเอากันแล้วสายขมโอ้กระสูบครับกระสูบสวยออกมาไหมถ่ายแล้วแต่ว่ามุมนะถ้าเบ็ดมันโคมในป่านี่มันได้เกือบ10แล้วเนี่ยมีเนี่ยลูกมูลเนี่ยมีตะเกียบด้วยคุยได้แล้วป่ะครับกันไม่มีอะไรอยู่ไหนว่าที่การที่จะปัดคือมันถูกเก็บหมดเดิม เอาอย่างฝนครับฮ่าที่วันนี้เด้อท่านกระโดดแล้วว่าพี่ซ่าตีวอร์มนั่นเกือบนะครับเขียวเฟืองชะโดนะเนี่ยอย่าเรียบร้อยอยู่วะโอ้ยกาเตะไหมครับไม่ครับผมย้ำมุมนั้นเลยระวังเกาะกันดีสวยเลยเนี่ยนี่เจ็บห่างทีเพราะว่าเล่นแบดมาสองแล้วแต่งนะมันใจง่วงอยู่หรอตัวนี้แห้งง่ายกว่าตัวมือยาดิขมน่าจะเป็นขมนะตัวนี้
เรียบร้อย ทำดาวได้เลย นี่ตัวหน้าไปทางไทยนี่ไปทางไทยตัวหน้าคุโบะเป็นอุ่มผมน่าจะคมอุ่มนั่นเป็นหมีไปเลยครับวนไปวนมาย้ำก่อนเลยยิงเงาโลกสลามนาสมจะหันสิผ่านไม้ไผ่